ครับเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องนี่ครับถ่ายบ่ได้ครับพี่น้องย้อนแสงครับผมถ่ายบ่ได้ครับผมก็ถ่ายตอนที่ว่ากระโดดแล้วกันเนาะกับบอลลงครับพี่น้องแต้มแรกแขกหมานครับพี่น้องสวัสดีย่ามเช้าๆอาจารย์ทุกท่านครับผมเอาตัวลงไปครับสวัสดีครับผมมาแล้วครับเจ้าพายุจัดเฉลยให้แล้วครับนี่ครับ1 แต้มครับผมย่ามเช้าๆครับนี่ครับผมเอาเก็บเฉลยกันครับผมครับนี่ก็เป็นแต้มแรกครับพี่น้องอาจารย์ทุกท่านครับผมมาสิออกแต่เช้าพี่น้องโอ้อยากลูกอยากเต่าอยู่ครับพี่น้องเลยออกมาขายครับมือนี้ออกมา8 โมงครับผมใส่ขึ้นเสาแรกครับผมว่าได้รุ่นอยู่ครับจากครับปูตัวนี้นะครับครับตัวปูครับผมไม้แต้มนี้ตัวปูเสียงกับก็ปันไหนครับพี่น้องพอดีตะเกียบกับชิดเกียบแข็งแต้มแรกครับพี่น้องมันหมานเด้อประจับประยุกต์มันหมานเด้อมันนี่ด้านมันหมานจับเฉลยกันไปขอตัวออกแขนอีกใหม่ก็ได้ครับพี่น้องครับผมขอตัวออกจับเฉลยอีกก่อนพี่น้องเจ้าพายุกำลังคึกพี่น้องคนกำลังแซมกำลังขึ้นหยุดบ่ได้พี่น้องต้องออกแล้วครับนกตอมีตัวเดียวครับผมนี่ครับเจ้าพายุครับผมนี่ครับครับ
ฝากทุกท่านติดตามกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ